ซิดนีย์ในวันฝนตกแหมเธอเขาเสิร์ฟจานขนาดนั้นอะราคาไม่ถูกแน่นอนไอหิวน้อยต้องกินแหละเราอยากกินมัทฉะมากๆเลยให้มัทฉะอร่อยอาหารทะเลที่เนี่ยสดมากนะฉันอยากให้เธอไปลองอาหารทะเลที่เมลเบิร์นมันคือกุ้งแช่แข็งอะทุกอย่างคือแช่แข็งหมดเลยถ้าชาเขียวที่นี่อร่อยก็คือแบบไม่ได้กลับมาเด้อเมลเบิร์นซิดนีย์ในวันฝนตกแต่ที่น่าจะชินเนาะเพราะว่าเมลเบิร์นใช่ใช่ตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกอีกทุก5 นาทีอะกระเป๋าหนักมากเราหอบ iPad มาด้วยคือแบบว่าจะเป็นลมเราเป็นคนไม่ชอบเช็ควันเวลาเปิดปิดอะแล้วปกติอะคิดว่ามิวเซียมมันจะไม่ปิดด้วยมันจะเปิด7 วันแต่ซิดนีย์ปิดวันอังคารซิดนีย์เริ่มไม่ใจดีกันแล้วล่ะได้ไม่เป็นไรค่ะเธอส่งเราเหรอไม่จะบอกว่าถ้าที่อยากลงแบบใกล้ๆเทคนิคอะให้ไปขึ้นหัวขบวนโอเคต้องเดินแบบแล้วแต่ขึ้นตรงนี้ก็ได้ถ้าเร็วเน้นเร็วไปเลยเธอขอบคุณมากFollowed by Wynyard, QVB, then all stops to Juniors Kingsford via Central. The next stop is Wynyard, followed by QVB, Town Hall, then all stops to Juniors Kingsford via Central.เข้าใจแล้วว่าซิดนีย์มันเร็วจริงๆไม่รู้ว่าที่นี่ไหมอะsorry
ความรู้สึกที่หลากหลายมากเลยอะเมื่อก่อนเราเคยพูดกับเพื่อนว่าถ้าสมมติว่าเราจะไปเดทแล้วเราแวะขอเรียกมันต้องโรแมนติกมากๆแน่นอนเลยแบบไปดูปลาดูโมอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันแบบมันเศร้าอะคือแบบปลามันก็ไม่ได้มีความทรงจำนะเว้ยแต่ว่าเราถือว่ามันเคยอยู่ที่มันแบบธรรมชาติมากกว่านี้ If you have made it through to the second tunnel, then you have probably seen some of our smooth rays for queen bed mattress. These smaller rays that you're seeing here are our New Zealand eagle rays. And the largest sharks that you're seeing here are our great nurse sharks. We do have a shark with us today that has scoliosis, so curvature of the spine. Oh, do you guys stop? You can stop. But we stop on the right side. Then they Oh my gosh! It's huge! Weird. Let's go. Watch it. We don't use commercial setup, so we don't use comps. So, in space. What happens when water heats to unbearable conditions? The corals become so stressed they bleach and shed their fiber. อันนี้เป็นวันอังคารที่เราจะไปมิวเซียมแต่ว่าฝนมันตกเราก็เลยมาอควาเรียม SEA LIFE Aquarium เป็นความรู้สึกที่หลากหลายมากเลยอ่ะคือแบบมันทั้งบวกทั้งลบเลยคือแบบสคริปต์พาร์ทนี้นะเป็นวันหยุดฝนตกที่วุ่นวายบายวันนี้เดี๋ยวน่าจะแค่ไปวาดรูปที่สตาร์บัคจะกินจะเกี่ยวอ่ะดูอะไรพาเรามาร้านอาหารไทยปกติอยู่เมลเบิร์นก็ไม่ค่อยกินนะซุกี้แห้งในรอบ7 เดือนกับร้านนี้ค่ะเฮ้ยจริงเหรอน้องไม่โชว์อะไรเลยหน่อยเหรอมาโผล่นี้ได้ไงวะเนี่ยกลับบ้านยังไงก่อนแล้วซิดนีย์ในวันฝนตกก็จบลง